ค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะวันนี้นะคะเป็น EP ที่49นะยังอยู่กันในช่วงวันหยุดยาวอยู่นะคะวันนี้นะก็เผื่อบางท่านไม่ได้ไปทำงานนะก็นั่งดูพระเพลินๆนะคะพี่วันนี้พระหนูใส่มาเป็นในตะกร้านะพระที่เหมามาไม่ได้เอาเรียงนะคะก็ก่อนอื่นเรามาเพิ่มช่องทางการติดต่อกันก่อนนะพี่นะ0954678770นะคะ ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะหนูใส่พระไม่ทราบที่เลยนะเพื่อความรวดเร็วองค์แรกหนูขอ400ละกันนะคะพี่นะขอราคาเบาๆเลยนะตามเพลงเลยวันนี้เปิดเพลงเบาๆเห็นไหมคะชื่อเพลงเบาๆนะองค์แรกนะคะขอ400นะเดี๋ยววันนี้จะนั่งแพ็คพระทั้งหมดนะคะที่สำหรับช่องหนูแล้วก็ช่องคุณเพชรด้วยนะเดี๋ยววันนี้หนูจะนั่งแพ็คนะคะเยอะมากบอกเลยว่าเยอะมากนะลูกค้าของคุณเพชรก็เยอะนะคะปิดกันเข้ามาเยอะนะอันนี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะหนูขอ400เหมือนกันนะขอ400ราคาเบาๆไปเลยนะราคาเหมาๆนะอยากแพ็คอยากขายนะเดี๋ยววันนี้จะแพ็คให้หมดเลยนะคะพรุ่งนี้จะส่งให้นะลูกค้าทุกท่านนะคะหนูชอบเคลียร์ให้จบๆไปเลยนะสำหรับพาช่องหนูนะแต่ช่องอื่นหนูไม่รู้นะชอบเคลียร์ให้แบบเสร็จๆจบๆไปไม่ชอบอะไรค้างคานะถัดมานะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะขอ400นะคะขอ400นะตอนแรกจะเอา500นะเปิดมาด้วย400แล้วก็400ยาวนะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ EP ที่49แล้วนะคะ49นะถ้าระยะเวลาในการเดินทางก็หนูรถส่วนใหญ่จะลงวันละคลิปนะมีบางวันนานๆจะลงวันละ2คลิปก็ประมาณเดือนกว่านะที่หนูเริ่มไลฟ์นะก็ต้องขอบคุณนะที่มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เมตตาหนูนะถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่เช่นกันนะหนูขอ400นะคะ400นะคิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะจ๊ะวันนี้นะ400นะคะถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะน้องเอา400นะคะราคาเหมาๆนะดูเนื้อเก่าดีจังเลยนะคะเนื้อเก่าดีจังเลยนะสวยนะสวยไม่รู้ว่าสำหรับหนูในสายตาหนูดูพระเก่านะแล้วก็สวยนะคะถัดมานะเป็นหลวงปู่อินนะเรียนนี้ขอ300แล้วกันนะคะขอ300นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะช่วงนี้ไม่ได้ออกเดินทางต่างจังหวัดเลยนะคะมีก็บริเวณแถวๆนี้นะถัดมานะเป็นหลวงพ่อเกษมนะองค์นี้ขอ200แล้วกันนะคะขอ200นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ200นะถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะขอ300นะคะขอ300นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญนี้นะขอ200แล้วกันนะคะขอ200นะราคานี้EP นี้งดต่อนะเพราะว่าขายถูกแล้วนะคะขายถูกมากก็ชื่นชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็เลือกซื้อเลือกหากันไปนะคะไม่ชื่นชอบก็นั่งชมเพลินๆนะคะถัดมานะองค์นี้นะคะขอ500นะคะพระสมเด็จนะสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้น้องขอ500นะถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะขอ300นะขอ300นะ
พระไม่ทราบที่นะคะขอ200แล้วกันนะคะขอ200นะปล่อยหลุดไปเลยนะจะระบายพระกันแล้วนะคะองค์นี้นะใส่200แล้วกันนะคะถ้าหนูขาย100หรือ150นี่บอกตรงไม่คุ้มนะเพราะว่าค่ากล่องค่าเพราะหนูส่งด่วนฟรีนะคะหนูไม่ได้คิดค่าขนส่งนะถัดนี้นะองค์นี้น้องขอ500นะคะขอ500นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะเหรียญหลวงปู่โตะนะคะองค์นี้ขอ500นะคะขอ500นะถ้าพี่ๆท่านไหน FC ของหนูนะชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะเดี๋ยวจะลองใช้กล้องตัวนี้ส่องนะไม่ได้นะเดี๋ยวต้องว่างๆเดี๋ยวต้องนั่งพอดีเปลี่ยนกล้องนะคะเมื่อวานใช้อีกตัวนึงนะองค์นี้ขอแค่500นะคะราคาเหมาๆเบาๆนะพระไม่ทราบที่นะคะพระไม่ทราบที่นะขอ400นะคะราคาเหมาๆเบาๆนะถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะขอ450แล้วกันนะคะองค์นี้นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ450นะ450นะคะพระไม่ทราบที่นะองค์นี้ขอ300แล้วกันนะคะ300นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคานะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็แจ้ง EP นะคะ EP ที่49นะ300นะถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จอินโดจีนนะองค์นี้นะขอ500นะคะขอ500นะขอ450ก็ได้ค่ะราคานี้ลดแล้วนะงดต่อแล้วนะคะงดต่อนะองค์นี้นะขอ300พอนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ300นะจริงๆหนูบอกตรงๆนะพระหนูอาจจะมีราคากว่านี้ก็ได้นะแต่ด้วยความที่หนูไม่ทราบนะ300ก็คือตั้งใจเหมือนว่าปล่อยหลุดนะเพราะว่าคุณเพชรเขาก็เอาเขามานะพระไม่ทราบที่นะน่าจะเป็นพระสมเด็จเกศชโยหรือเปล่านะองค์นี้หนูขอ400นะขอ400นะราคานี้หนูไม่ลดแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือช่วงนี้เราไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะขอ400เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะคุณเพชรก็ยังไม่กล้าซื้อพระอะไรมากมายนะองค์นี้300นะคะก็เลยขายพระที่มีกันไปก่อนนะพระหัวก็รอสักครู่นะคะตรงนี้300นะคะ300นะถัดมานะคะด้านนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะ300นะคะด้านหลังหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันหรือเปล่าคะน่าจะใช่นะแต่ด้านนี้หลวงพ่อเงินพอแค่300นะคะไปซื้อตามสนามพระหรืองานประกวดพระนี่ไม่ได้เลยนะบอกเลยราคาเนี้ยองค์นี้หลวงพ่อเงินนะคะหนูขอ450ละกันนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคามาด้วยนะคะราคามาในไลน์นะส่วนพี่ๆท่านไหนจะจองพระนะหมายถึงว่าจองหลายๆองค์หรืออะไรเงี้ยก็หนูขอยอด 1,000 บาทขึ้นไปนะสำหรับคนที่จองนะคะถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้ให้จองนะคือหรืออาจจะมีจองนัดไม่หมายถึงว่านัดไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่แต่ต้องจ่ายค่ามัดจำนะคะหนูไม่รับจองปากเปล่าแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานโดนยกเลิกไป2ท่านบอกเลยว่าด้วยความใจดีนะแล้วหนูก็เสียโอกาสในการขายด้วยเพราะบางท่านเขาก็พร้อมปิดพร้อมโอนนะอย่างที่หนูบอกต้องให้โอกาสต้องเห็นใจกันด้วยนะคะตรงนี้นะต้องเห็นใจกันบางคนนี่เขาไม่ให้ยกเลิกนะแต่หนูโอเคไม่เป็นไรเรายกเลิกก็ยกเลิก
แต่ทีนี้หนูจะเก็บมัดจำแล้วนะคะหนูไม่รับจองปากเปล่านะหนูแจ้งตรงนี้เลยนะคะถัดมานะเป็นพระไม่ทราบที่น้องขอ300นะคะส่วนใครที่จะผ่อนพระนะก็มียอด 1,000 บาทขึ้นไปนะคะแล้วก็แจ้งกำหนดกันนิดนึงว่าจะผ่อนหมดภายในวันที่เท่าไหร่เนี่ยหนูให้ไม่เกิน3 อาทิตย์แล้วกันนะคะสำหรับช่องหนูนะเพราะว่าพระหนูขายไม่แพงแล้วถัดมานะเป็นพระไม่ทราบที่ขอ300แล้วกันนะคะขอ300นะราคาเหมาเบาๆกันไปเลยนะคะขอ300พอนะโอ้ยอันนี้เป็นพระอะไรเดี๋ยวหนูดูแป๊บนึงนะพี่เห็นก็อาจจะรู้เลยนะหนูเนี่ยไม่จำสักทีว่าพระอะไรนะหลวงพ่อเดิมนะองค์นี้นะคะหลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอแค่400แล้วกันนะคะขอ400นะคือตอนนั้นเราเหมาพระมาแล้วเราก็บอกตรงๆนะคะก็บางส่วนคุณเป๊กก็ขายได้ราคาที่แบบว่าพอไปได้เนี้ยอันนี้หนูก็เลยเอามาถั่วกันนะคะเหมากันแบบถูกๆอะพูดตรงๆนะไม่ใช่พระไม่ดีนะพระดีนะคะแต่ว่าอย่างที่หนูบอกว่าคือเราคัดแบบบางทีลูกค้าก็ส่งลูกค้าที่เขาจองไว้อะไรเงี้ยก็คัดไปบางส่วนนะคะหลวงพ่อมุมนะขอแค่200พอนะถ้าต่ำกว่า200หนูบอกเลยช่องหนูขายไม่ได้เพราะหนูส่งฟรี EMS นะแล้วมีค่ากล่องค่าแพ็คด้วยอันนี้หลวงพ่อเงินนะคะจอบใหญ่นะขอ450นะคะขอ450นะมาราคาพร้อมกรอบแบบนี้นะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะถ้าพี่อ่ะชมพระที่อื่นนะพี่ก็ต้องทราบว่าช่องหนูอ่ะพระถูกและดีบอกเลย450เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมีนะคะพอดีเจ้าของเขาเก็บของเขาไว้อย่างดีนะหนูก็จะแกะช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามฤดูหอมประทับใจติดทนนานดาวเดี๋ยวต้องแกะกันแล้วกันนะคะพุทธศตวรรษนะคะพุทธศตวรรษนะเป็นเนื้อนวะหรือเปล่านะแบบนี้เขาเรียกเนื้อนวะออกทองแดงไหมคะน่าจะใช่นะถ้าหนูให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะอย่างที่หนูบอกว่าหนูก็พยายามดู Google แหละว่าอันนี้เรียกเนื้ออะไรนะแปลกจังอยู่ใกล้อาจารย์แต่อาจารย์ไม่สอนเลยนะอาจารย์เพชรนี่ไม่สอนเลยปล่อยหนูขายเองเลยนะปล่อยหนูขายเองจริงๆนะอันนี้องค์ละ300นะคะองค์ละ300นะเขาไม่ยอมบอกหนูเลยนะเขาไม่ยอมสอนนะคือหนูต้องทำเองนะไม่ว่าอะไรนะองค์นี้นะคะขอ300แล้วกันนะคะราคาเหมาเบาๆนะคะองค์ละ300นะจ๊ะพี่ทุกท่านถัดมานะคะน้องใส่พระไม่ทราบที่นะหนูขาย300แล้วกันนะถ้าพี่ดูดีๆนะวันนี้หนูยังไม่ขายพระข้ามแบบ300 400อยู่นั่นแหละ500อย่างเงี้ยยังไม่โดดไป700 800 900 1,000อะไรอย่างงี้ยังเลยนะถัดมานะเป็นน่าจะหลวงพ่อทบนะคะใช่หลวงพ่อทบจริงๆเหรียญหลวงพ่อทบนะ300ไปเลยจ้าราคาเหมานะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะอย่างที่หนูบอกถูกและดีมีอยู่จริงที่ช่องนี้นะหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ขอ400แล้วกันนะคะพี่ท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะ400นะ400ถ้าอยู่ในมือคนไม่รู้นี่ขายถูกนะบอกเลยว่าถ้าอยู่ในมือเซียนราคาแพงแน่ อันนี้หนูก็ไม่ทราบเลยเพราะเหตุผลอะไรนะค่าอาจารย์เขานะค่าครูนะอันนี้พระนางพญานะคะหนูขายแค่400นะราคาเหมาเบาๆนะ
400คิดราคาเหมาๆกันไปเลยนะคะพี่นะพี่ท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ400นะคะพระนางพญานะอ่ะ350อ่ะ400นี่ยาก350เลย350เลยนะคะก็ถ้าชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ350นะจ๊ะพระปิดตานะหนูขอแค่300แล้วกันนะคะ300นะอยู่ในมือคนไม่ทราบนะขายถูกก่อนเลยนะ300องค์นี้นะเป็นพระอะไรเอ่ยไม่ทราบนะขอ250นะ250 EP นี้ไม่ต่อแล้วนะอย่างที่บอกว่าขายถูกมากแล้วนะคะ250นะจ๊ะพี่ถ้าพี่ท่านไหนชื่นชอบแท็กรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะถัดมานะเป็นพระไม่ทราบที่นะขาย300แล้วกันค่ะไม่ทราบแต่ขายถูกไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อถูกใจพี่ท่านไหนนะคะ300นะพระไม่ทราบที่นะขอ350นะคะ350นะพี่ท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ350นะคะถัดมานะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้ขอ400นะคะ400นะถ้าพี่ท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ400นะคะเช่นเดียวกันนะองค์นี้นะขอ400นะคะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ขอ400นะคะ400นะถัดมานะน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะองค์นี้สวยนะขอ500ละกันค่ะองค์นี้นะขอ500นะสวยนะคะพี่ถ้าชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะขอ500นะองค์นี้นะ400ไปเลยจ้ะราคาเหมาๆนะ400จ้าจริงๆพระหนูนะโอ้โหวันเนี้ยซื้อดีๆนะ1,000นะได้ถึง4องค์เลยนะ1,200นี่4องค์เลยราคาอันนี้200แล้วกันนะคะ200นะองค์นี้ขอ500นะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ500นะคะถ้าพี่ท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ500นะคะพระปิดตานะองค์นี้หนูขอแค่300แล้วกันนะคะ300นะ2หน้าด้วยมี2หน้านะขอ300นะคะ300นะแคปรูปพร้อมแจ้งราคากันมาด้วยนะแต่เดี๋ยวหนูก็ต้องเข้าไปดูอีกรอบนึงแหละพระไม่ทราบที่นะองค์นี้นะคะขอ400แล้วกันนะคะขอ400นะถ้าพี่FC ท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะเลิกวางศิลาการประเรียนนะคะวัดวังสุอะไรสัพพรสพระอะไรไม่ทราบที่นะหนูใส่400แล้วกันนะคะ
ถัดมานะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าเหรียญเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเขา200นะเป็นที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่งเขา200นะคะพระองค์นี้หนูขอ400นะเขา400นะคะ300ค่ะองค์นี้นะขอ300นะจ๊ะราคาเมาๆเบาๆนะ300นะคะขอ300นะหลวงพ่อแช่มนะหลวงพ่อแช่มองค์นี้ขอ500นะคะหลวงพ่อแช่มนะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะหลวงพ่อแช่มนะองค์นี้ขอ500นะจ๊ะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ขอ400นะคะราคาเมาๆเบาๆนะคะ EP ที่40เมื่อกี้หนูแจ้งเท่าไหร่นะน่าจะเป็น EP ที่49นะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะคิด400นะEP นี้เป็น EP ที่49นะคะอันนี้นะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเท่านะองค์นี้ขอ450นะคะขอ450นะของหนูมีเก็บปลายทาง100นะคะค่าปลายทาง100นะองค์นี้450นะคะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเท่านะ450นะถัดมานะคะเป็นพระหลวงพ่อคล้ายนะหลวงพ่อคล้ายองค์นี้ขอ300นะคะขอราคาเมาๆเบาๆนะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ขอ450นะคะ450นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ450นะพระไม่ทราบที่นะคะหนูใส่แค่200แล้วกันนะคะหนูขายแค่200นะเผื่อแบบพี่ๆท่านไหนชื่นชอบหรือว่าเป็นพระสายของพี่ๆนะหนูคิดราคาแค่200นะคะถัดมานะน้องใส่พระไม่ทราบที่ดีกว่าขอ300นะคะราคาเหมาๆเบาๆนะอำนาจโชคลาภบารมีนะคะหลวงพ่อพัดนะคะหลวงพ่อพัดนะขายแค่300นะคะเหรียญหลวงพ่อพัดนะสวยจังเลยเนื้อทองเหลืองนะคะเนื้อทองเหลืองนะหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะองค์นี้ขอ450ละกันนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมช่องทางการติดต่อนะเดี๋ยวหนูจะสร้างเพจนะเดี๋ยวหนูจะสร้างเพจเดี๋ยวรอให้หนูสร้างเพจเสร็จหนูจะมาแจ้งพี่ๆ FC นะคะว่าหนูจะไลฟ์แบบไลฟ์สดเลยตรงนี้นะคะตรงนี้450นะหลวงพ่อทวดคือให้เปิดประมูลกันตรงนู้นเลยนะคะให้เปิดประมูลในช่องหนูนะเดี๋ยวหนูจะสร้างนะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ขอ400นะคะขอ400นะพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะเหรียญขวัญถุงนะคะ400นะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะองค์นี้ขอ250นะคะขอ250นะพี่ท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะขอ250นะ2-3 วันนี้สังเกตนะหนูจะขายพระแบบราคาลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลจริงๆนะ
องค์นี้ขอ300แล้วกันนะคะขอ300นะน่าจะเป็นนางพญาหรือเปล่าล่ะคะขอ300นะถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะหนูใส่400แล้วกันนะคะองค์เนี้ย400นะ350ก็ได้ค่ะเหรียญนี้นะ350นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ350นะคะถัดมานะเป็นพระไม่ทราบที่นะหลวงพ่อแก้วนะคะองค์นี้ขอ300นะหลวงพ่อแก้วนะคะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้นะองค์นี้ขอ500แล้วกันนะคะขอ500นะจะให้พี่ชมมวลสารนะคะถ้าชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ500นะคะนะคะหนูแกะพระในถุงแป๊บนึงมาค่ะเดี๋ยวนะดูแป๊บนึงนะคะหลวงพ่อขาวชัยสิทธิ์นะคะหลวงพ่อขาวชัยสิทธิ์นะองค์นี้ขอ300แล้วกันนะคะพี่ๆนะถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ300นะคะ300นะถัดมานะเป็นพระเดี๋ยวหนูดูก่อนเปิดกล่องนอนกล่องกันมาเลยนะคะนอนกล่องกันมาเลยนะวัตโกนะคะศรีอยุธยาหลวงพ่อรวยนะหลวงพ่อรวยนะองค์นี้นอนกล่องมาเลยนะคะมาพร้อมกล่องนะองค์นี้ขอ450นะคะหลวงพ่อรวยนะขายไม่แพงนะนี่นอนกล่องสวยๆนะโหเนื้อทองสวยมากเลยนะคะสวยนะเนื้อทองเหลืองนะสวยมากเลยดูนะคะเนื้อทองนี่คือเหลืองนะคะเหลืองนะสวยมากนะองค์นี้ขอ450นะคะหลวงพ่อรวยนะวัดตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะถัดมานะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้หนูขอ300แล้วกันนะคะขอ300นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ300นะคะตัดนะคะอันนี้ตัดนะแกะออกมาจากถุงนะพระไม่ทราบที่นะหนูขอ400แล้วกันนะคะขอ400นะพระองค์นี้ไม่เคยไลฟ์นะ400นะคะ400นะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะนะมีพระที่แกะออกจากถุงหลายอันเลย
ระไม่ทราบที่นะคะองค์นี้นะหนูขอ400นะคะพระประหลัดเฟื่องให้ไว้เป็นที่ระลึก2476หรือ75นะคะขอ400นะเจ้าของเก่าเขาเก็บใส่ถุงไว้เป็นอย่างดีนะคะหนูเพิ่งตัดออกมาจากถุงนะขอ400นะคะอันนี้พระไม่ทราบที่นะคะขอ300แล้วกันนะคะ300นะจะหมดแล้วนะคะพระนะในตะกร้าเหลือแค่2อันนะ400นะคะองค์นี้ขอ400นะถัดมานะคะหลวงพ่อเงินนะองค์นี้ขอ450นะคะ450นะท้ายคลิปกันแล้วนะคะท้ายคลิปกันแล้วนะวันนี้ค่อนข้างไปไวนะพาเยอะแต่ไปไวนะคะองค์สุดท้ายแล้วนะคะองค์สุดท้ายนะพระไม่ทราบพี่แล้วกันนะคะขอใส่ราคา300นะหนูเอา300นะถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ300นะอย่าลืมแจ้ง EP นะคะอย่าลืมแจ้ง EP นะ EP ที่49นะคะเพื่อความรวดเร็วนะหนูจะได้ไปดูราคาพระด้วยโอเค300นะคะท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะคะรบกวนพี่ๆท่านไหนนะทักมาถามพระนะคะรบกวนแจ้ง EP น้องด้วยนะ EP ที่49นะพร้อมแจ้งราคานะคะถ้าจะปิดพระเพื่อความรวดเร็วนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อก็จะเป็นเบอร์โทร095นะคะ4678770นะ ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ